สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Listening Hub เดือนหน้าก็จะถึงเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ของไทยอย่างสงกรานต์แล้ว วันนี้เราจึงมากับเรื่องราวที่มีชื่อว่าภารกิจวันสงกรานต์เราจะเล่าแบบช้าๆและชัดเจนค่ะบทเรียนนี้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นระดับ beginner โดยเฉพาะและเมื่อคุณดูจนจบคุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่มากกว่า60คำพร้อมเกร็ดความรู้เรื่องการใช้ภาษาไทยในชีวิตจริงค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ You're listening to Thai Listening Hub, your home for real Thai listening. วันนี้เป็นวันสงกรานต์นุ่นอยากออกไปเล่นน้ำมากใกล้บ้านของเธอมีถนนใหญ่มีคนมาเล่นน้ำที่นั่นเธอซื้อปืนฉีดน้ำไว้แล้วเธอถามแม่ว่าหนูขอออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆได้ไหมแม่ของเธอไม่ว่าอะไรและบอกให้เธอซื้อไข่ไก่กลับมาด้วยเพราะวันนี้แม่จะทำไข่เจียวนุ่นรับปากและเอาเงินใส่กระเป๋ากางเกงพอนุ่นเดินออกมาจากบ้านเด็กข้างบ้านก็สาดน้ำใส่เธอตุ้มนุ่นเปียกทั้งตัวเธอหันไปมองเด็กๆทันทีใครสาดพี่เธอยกปืนฉีดน้ำขึ้นมาแล้วฉีดน้ำกลับไปนุ่นเดินเข้าไปในถนนใหญ่คนเยอะมากมีชาวต่างชาติมาเที่ยวมีคนเล่นน้ำบนรถกระบะมีลำโพงขนาดใหญ่และมีคนเปิดเพลงหลายคนกำลังเต้นอย่างสนุกสนานนุ่นชอบเต้นเธอจึง
วิ่งไปเต้นด้วยนุ่นเจอเพื่อนแล้วและเดินไปด้วยกันทุกคนฉีดน้ำใส่กันอย่างสนุกสนานพอน้ำหมดนุ่นและเพื่อนก็ไปขอเติมจากคนอื่นแล้วกลับมาเล่นต่อผ่านไป2 ชั่วโมงนุ่นเริ่มเหนื่อยแล้วเธอรู้สึกหนาวจึงตั้งใจจะกลับบ้านก่อนกลับบ้านนุ่นเดินไปซื้อไข่ไก่ให้แม่เงินในกระเป๋ากางเกงเปียกหมดแล้วแต่แม่ค้าใจดีและบอกว่าไม่เป็นไรนุ่นถือถุงไข่ไก่ไว้ในมือระหว่างทางกลับบ้านนุ่นเดินผ่านถนนใหญ่อีกครั้งคนกลุ่มใหญ่กำลังเต้นอยู่กลางถนนพวกเขาเต้นเพลงหนึ่งนุ่นชอบเพลงนี้มากเธอจึงวิ่งไปเต้นด้วยนุ่นถึงบ้านแล้วเธอยื่นถุงไข่ไก่ให้แม่เธอเล่าเรื่องบนถนนให้แม่ฟังอย่างมีความสุขแม่เปิดถุงไข่ไก่ดูไข่ไก่แตกทั้งหมดเพราะนุ่นเต้นแรงเกินไปนุ่นหยุดยิ้มทันทีเธอบอกแม่เสียงเบาว่าหนูขอโทษค่ะแม่มองนุ่นที่เปียกทั้งตัวแล้วถามว่าทำไมไข่ไก่ถ
ถึงแตกหมดเลยล่ะลูกไปทำอะไรมาหรือเปล่านุ่นก้มหน้าตอบว่าหนูไปเต้นค่ะหนูสนุกมากจนลืมไปว่าถือไข่อยู่แม่ถอนหายใจเบาๆแล้วบอกว่าแม่เข้าใจนะลูกวันสงกรานต์ใครก็อยากสนุกกันทั้งนั้นแต่ลูกต้องระวังหน่อยนะดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลของเราด้วยนุ่นพยักหน้าค่ะแม่หนูขอโทษค่ะแม่ลูบหัวนุ่นอย่างอ่อนโยนแล้วบอกว่าแม่ไม่ได้เสียดายไข่ไก่แม่เป็นห่วงลูกกลัวจะหกล้มหรือไปชนกับคนอื่นเข้าเอาละไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวจะไม่สบายแล้วค่อยออกไปซื้อมาใหม่นุ่นเข้าใจสิ่งที่แม่สอนและยิ้มออกมาอีกครั้งจบแล้วค่ะสำหรับเรื่องภารกิจวันสงกรานต์เรามาดูคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้กันค่ะ วันสงกรานต์อยากออกไปเล่นน้ำมากใกล้บ้านถนนใหญ่คนที่นั่นซื้อปืนฉีดน้ำถามแม่หนูเพื่อนได้ไหมบอกไข่ไก่กลับมาด้วยทำไข่เจียวรับปากเงินกระเป๋าเดินเด็กข้างบ้านสาดเปียกตัวหันทันทีใครยกเยอะชาวต่างชาติเที่ยวรถกระบะลำโพงเปิดเพลง
เต้น สนุกสนาน วิ่ง เจอ เติม ต่อ ภารกิจ ลืม อันตราย เสียดาย หกล้ม ชน ดูแล อาบน้ำ สอน เป็นห่วง สำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้ เราจะมารู้จักคำกริยาที่ได้ยินบ่อยในการเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ หากคนไทยจะออกไปร่วมกิจกรรมทางน้ำมักเรียกรวมๆว่าการเล่นน้ำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเล่นน้ำที่น้ำตก สวนน้ำ ทะเล หรือในเทศกาลสงกรานต์ก็สามารถเรียกรวมๆว่าการเล่นน้ำได้ค่ะ เหมือนที่นุ่นได้ขอแม่ว่า หนูขอออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆได้ไหม ซึ่งในการเล่นน้ำสงกรานต์เราก็มักจะเจอกริยาเฉพาะเจาะจงอีก2 คำคือสาดน้ำคือการใช้ขันหรือถังน้ำโยนน้ำออกไปแรงๆเหมือนที่นุ่นโดนเด็กข้างบ้านสาดน้ำใส่จนเปียกทั้งตัวนั่นเองค่ะอีกคำคือคำว่าฉีดน้ำคือการใช้ปืนฉีดน้ำหรือสายยางพ่นน้ำออกมาเป็นเส้นตรงไปที่เป้าหมายเหมือนที่นุ่นฉีดน้ำกลับไปหาเด็กๆอย่างสนุกสนานค่ะนอกจากนี้ยังมีคำที่เกี่ยวกับน้ำในวันสงกรานต์ที่ไม่ใช่การเล่นน้ำแต่ใช้ในเชิงประเพณีอันดีงามมาฝากกันด้วยค่ะคำว่ารดน้ำเป็นการเทน้ำอย่างสุภาพและนุ่มนวลมักใช้ในการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เราเคารพเพื่อขอพรและความเป็นสิริมงคลค่ะอีกคำก็คือคำว่าส่งน้ำเป็นคำสุภาพและเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับการอาบน้ำให้พระค่ะในวันสงกรานต์คนไทยจะไปที่วัดเพื่อส่งน้ำพระพุทธรูปหรือส่งน้ำพระสงฆ์เพื่อทำบุญและชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปค่ะสงกรานต์ปีนี้หากมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมต่างๆก็ลองเลือกใช้คำให้ตรงตามลักษณะการใช้งานกันดูนะคะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็หมดแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Thai Listening Hub เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปฝึกฝนภาษาไทยดีๆจากพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ